สารภาพมาตรงๆครับตอนที่คุณดูคลิปนี้อยู่คุณมีงานอื่นที่ต้องทำแต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมคุณอาจจะบอกตัวเองว่าขอดูมือถืออีก5 นาทีเดี๋ยวค่อยทำแต่รู้ตัวอีกทีผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วอาการนี้ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนขี้เกียจหรือเป็นคนไม่มีวินัยนะครับแต่มันคือกลไกทางสมองที่กำลังเล่นตลกกับคุณในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับกฎ2 นาที The 2-minute rule เทคนิคจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณชนะความขี้เกียจได้ในทันทีและเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ก่อนที่คลิปนี้จะจบลงครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรื่องยากที่สุดของการออกกำลังกายไม่ใช่ตอนวิ่งแต่เป็นตอนใส่รองเท้าหรือเรื่องยากสุดของการอ่านหนังสือคือตอนหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดตามหลักฟิสิกส์นิวตันบอกว่าวัตถุที่หยุดนิ่งจะพยายามรักษาสภาพนิ่งเอาไว้ Law of Inertia สมองเราก็เหมือนกันครับแรงเสียดทานที่มากที่สุดคือตอนเริ่มต้นเมื่อเรามองงานใหญ่ๆเช่นเขียนรายงาน10 หน้าหรือวิ่ง5 กิโลเมตรสมองส่วนอะมิกดาลาที่ควบคุมความกลัวจะมองว่างานนี้คือภัยคุกคามหรือความเจ็บปวดมันจึงสั่งให้คุณหนีไปหาความสุขง่ายๆทันทีเช่นการไถฟีด TikTok เพื่อรับโดปามีนดังนั้นวิธีแก้ไม่ใช่การพยายามใช้พลังใจฝืนทำครับเพราะพลังใจมีจำกัดแต่เราต้องหลอกสมองให้เลิกกลัวต่างหากนี่คือที่มาของกฎ2 นาทีจากหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์เคลียร์ครับกฎมีอยู่ง่ายๆข้อเดียวถ้าจะเริ่มนิสัยใหม่หรือจะทำงานอะไรให้ย่อขนาดมันลงจนทำเสร็จได้ใน2 นาทีอยากอ่านหนังสืออย่าตั้งเป้าว่าอ่าน1 บทให้ตั้งเป้าว่าอ่านแค่1 หน้าอยากวิ่งมาราธอนอย่าคิดถึงระยะทางให้ตั้งเป้าแค่ผูกเชือกรองเท้าอยากเขียนงานอย่าคิดถึงบทสรุปให้ตั้งเป้าแค่เขียน3 ประโยคแรกคุณอาจจะคิดว่ามันจะไปช่วยอะไรแค่ผูกเชือกรองเท้าเนี่ยนะคำตอบคือใช่ครับเพราะเป้าหมายของกฎนี้ไม่ใช่การทำงานให้เสร็จแต่คือการเริ่มให้สำเร็จเมื่อคุณเริ่มทำอะไรสักอย่างเกิน2 นาทีจะเกิดปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Zeigarnik Effect นั่นคือสมองของเราจะหงุดหงิดถ้ามีอะไรที่ค้างคาหรือทำไม่เสร็จทันทีที่คุณผูกเชือกรองเท้าเสร็จซึ่งใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีสมองคุณจะรู้สึกว่าไหนๆก็ใส่แล้วออกไปเดินหน่อยก็ได้และพอได้เดินคุณก็จะเริ่มวิ่งคุณเปลี่ยนจากความเจ็บปวดในการเริ่มไปสู่ flow state หรือสภาวะลื่นไหลโดยไม่รู้ตัวคุณหลอกสมองให้ข้ามกำแพงที่สูงที่สุดไปแล้วนั่นเองเทคนิคนี้ดูง่ายจนน่าตลกใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะได้ลองหลังจากจบคลิปนี้ผมขอท้าคุณครับให้เลือก1 อย่างที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมานานจะเป็นล้างจานตอบอีเมลหรืออ่านหนังสือก็ได้แล้วบอกตัวเองว่าฉันจะทำมันแค่2 นาทีพอครบ2 นาทีแล้วฉันจะเลิกทันทีลองทำดูครับแล้วคุณจะตกใจว่าตัวคุณเองไหลไปไกลแค่ไหนจากแค่2 นาทีนั้นจำไว้นะครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการกระโดดครั้งเดียวแต่เกิดก้าวเล็กๆที่สม่ำเสมอและก้าวที่ยากที่สุดคือก้าวแรกเสมอถ้าคุณชอบเนื้อหาจิตวิทยาพัฒนาตัวเองแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่ออัปเกรดสมองไปด้วยกันตอนนี้หมดเวลาดูคลิปแล้วครับไปเริ่ม2 นาทีของคุณได้เลยสวัสดีครับ